แกแล้วมั้งเนี่ย อุ้ยไม่รับ ใครดี ไม่เอามานั่งโกง นั่นแหละ เล่น หมดแล้วแชร์เลยเช็คอะ เมื่อกี้มันไปรับที่หนูนอนนั่นน่ะ มันจะมาแย่งของมือจริงอยู่ไอ้ตัวนี้น่าเคยเดี๋ยวมาดูอะไรนะ
เฉย